ามีที่8 ไร่ก็ถือว่าเยอะนะครับ เยอะมากสิ่งแรกที่ควรทำคืออย่าพยายามไปพูดให้คนรอบข้างฟังครับอย่าพยายามไปบอกลูกว่ามาทำแบบนี้นะหรือบอกเมียว่ามาทำแบบนี้นะห้ามพูดให้ลงมือทำก่อนเพราะว่าถ้าพูดเมื่อไหร่ทะเลาะกันครับแตกแยกกันสิ่งแรกที่จะทำก็คือการดูดินของเราว่าดินของเราเนี่ยขุดสระได้ไหมถ้าดินอยู่ในที่ราบเป็นทุ่งนาเนี่ยมันขุดสระง่ายแต่ถ้า